ตากหมอกไม่มีคนเลยเช้าก่อนเข้ามาเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าฝนตกนี่ต้องให้รีบออกมาเลยนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปเยอะเท่าไหร่แต่ว่าทางก็เป็นแบบนี้ร้อนเอาละครับขึ้นหัวไม่เชิงก่อนก็เดินต่อไปถึงจากสารคดี Discovery Channel นะครับเราจะไปไหนก็ทำสัญลักษณ์บอกทางไว้ก่อนความอุดมสมบูรณ์กับทางที่จะต้องไประหว่างเดินทางก็จะสังเกตเห็นมีต้นไม้ต้นเล็กๆกำลังโตช่วงที่ใกล้กำลังจะปิดอุทยานพยายามจะไม่เดินเหยียบวันนี้หลงป่าครับหาทางไปไม่เจอเหมือนกันไม่หมดเลยพยายามทำลูกศรไว้เป็นระยะเมื่อกี้ล้มไปทีนึงมือโดนเสี้ยนตำแต่ก็ยังคงต้องเดินไปต่อต้องแข่งเวลาหน่อยนิดนึงเดี๋ยวเพื่อบ่ายฝนตกมาถึงแล้วแล้วตอนนี้เที่ยง18มาถึงจนได้ก็ทิ้งขาตั้งกล้องกับของบางอย่างไว้ประมาณ200 เมตรที่แล้วหมวกอยู่นี่มีผีเสื้อด้วยนี่คือขาตั้งกล้องไม่ไหวแล้วพื้นรองเท้าล่อนไปแล้วขากลับเริ่มจะไม่เหนื่อยละเริ่มมีแรงหลังจากที่เราทำอะไรผ่านมาแล้วเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรถ้าเรามีความตั้งใจและพยายาม